ปี 1997 NOAA ตรวจพบเสียงบางอย่างจากใต้มหาสมุทรมันดังพอที่จะได้ยินไกลกว่า 5,000 กิโลเมตรและไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรปี 1960 สงครามเย็นกำลังเดือดสหรัฐอเมริกากลัวว่าสหภาพโซเวียตจะส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์เข้ามาใกล้ชายฝั่งโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวพวกเขาจึงสร้างระบบที่เรียกว่า SOSUS ครับย่อมาจาก Sound Surveillance System เครือข่ายไมโครโฟนใต้น้ำลับที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติไมโครโฟนเหล่านี้ไม่ได้อยู่แค่จุด 2-3 จุดแต่กระจายอยู่ทั่วมหาสมุทรแปซิฟิกลึกหลายร้อยเมตรใต้ผิวน้ำในชั้นน้ำพิเศษที่เรียกว่า Deep Sound Channel ที่ซึ่งคลื่นเสียงสามารถเดินทางได้ไกลกว่าปกติมากโดยไม่สลายตัวเป้าหมายคือติดตามเรือดำน้ำโซเวียตทุกลำที่เคลื่อนที่ในมหาสมุทรแต่โซซัสได้ยินมากกว่านั้นมากมันได้ยินเสียงแผ่นดินไหวใต้ทะเลเสียงภูเขาไฟระเบิดในความลึกเสียงร้องของวาฬที่เดินทางข้ามมหาสมุทรเมื่อสงครามเย็นสิ้นสุดในปี 1991 กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาไม่ต้องการมันอีกต่อไป NOAA จึงเข้ามาดูแลและใช้มันเพื่อการวิจัยทางวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์เริ่มนั่งฟังเสียงจากก้นมหาสมุทรทุกวันส่วนใหญ่ฟังดูคาดเดาได้เสียงแผ่นดินไหวเสียงน้ำแข็งเสียงสัตว์ทะเลจนกระทั่งฤดูร้อนปี 1997 วันหนึ่งในเดือนพฤษภาคม 1997 ระหว่างการเฝ้าระวังตามปกติเครื่องบันทึกของ NOAA จับสัญญาณที่ผิดปกติมันเป็นเสียงความถี่ต่ำมากต่ำกว่าที่หูมนุษย์จะได้ยินในสภาวะปกติเสียงต้นฉบับช้ามากต้องเร่งความเร็วขึ้น 16 เท่าถึงจะได้ยินและเมื่อเร่งความเร็วแล้วมันฟังดูเหมือนเสียงบลูปเสียงที่ขึ้นและลงในเวลาประมาณ1 นาทีมีรูปแบบที่ผิดปกติไม่เหมือนสิ่งใดที่เคยบันทึกไว้ก่อนหน้าแต่สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์หยุดทันทีไม่ใช่ลักษณะของเสียงมันคือระยะทางเสียงนั้นถูกบันทึกพร้อมกันโดยไมโครโฟน2 ชุดที่อยู่ห่างกันกว่า 5,000 กิโลเมตรสำหรับเสียงที่จะเดินทางได้ไกลขนาดนั้นมันต้องดังมากครับมากกว่าปกติมากนักวิทยาศาสตร์คำนวณว่าเสียงนั้นดังกว่าเสียงร้องของวาฬสีน้ำเงินซึ่งเป็นสัตว์ที่ส่งเสียงดังที่สุดในโลกมากกว่าหลายเท่าคริสโตเฟอร์ฟ็อกซ์นักวิทยาศาสตร์ของ NOAA พูดในการให้สัมภาษณ์กับ CNN ว่าแม้รูปแบบเสียงจะคล้ายกับเสียงสิ่งมีชีวิตแต่แหล่งกำเนิดมันเป็นปริศนาเพราะมันดังกว่าเสียงของสัตว์ชนิดใดบนโลกใบนี้ NOAA ตั้งชื่อมันว่า The Bloop นั่นแหละครับคือคำถามที่ทำให้โลกหยุดหายใจรูปแบบเสียงของ Bloop ไม่ใช่เสียงแผ่นดินไหวไม่ใช่เสียงภูเขาไฟและไม่ใช่เสียงที่คาดเดาได้จากธรรมชาติที่รู้จักมันเปลี่ยนความถี่มันขึ้นและลงมันมีรูปแบบซึ่งเป็นลักษณะของเสียงสิ่งมีชีวิตวาฬสีน้ำเงินยาว30 เมตรหนักกว่า 170,000 กิโลกรัมเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีชีวิตอยู่บนโลกรวมทั้งไดโนเสาร์ด้วยมันส่งเสียงได้ดังมากพอที่จะได้ยินจากระยะไกลแต่ถ้าบลูปเป็นเสียงสิ่งมีชีวิตสัตว์ตัวนั้นจะต้องดังกว่าวาฬสีน้ำเงินหลายเท่านักวิทยาศาสตร์บางคนคำนวณว่าสัตว์ที่ผลิตเสียงได้ดังขนาดนั้นจะต้องมีขนาดตัวใหญ่กว่าวาฬสีน้ำเงินหลายเท่าอาจยาวกว่า100 เมตรหนักกว่า500 ตันสัตว์ขนาดนั้นจะใหญ่กว่าเรือสินค้าขนาดกลางและมันอาจซ่อนอยู่ในมหาสมุทรที่เราสำรวจไปยังน้อยกว่า 20% NOAA ระบุตำแหน่งต้นกำเนิดของเสียงได้เพียงโดยประมาณคือบริเวณ50 องศาใต้100 องศาตะวันตกจุดห่างไกลในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ทางตะวันตกของปลายสุดของชิลีไม่มีมนุษย์อยู่ใกล้ไม่มีเรือไม่มีการทำงานใต้น้ำของมนุษย์แค่มหาสมุทรที่ลึกและมืดสนิทสิ่งที่ยิ่งทำให้ปริศนานี้น่าสนใจกว่าเดิมคือบลูปไม่ได้ดังแค่ครั้งเดียวมันถูกบันทึกหลายครั้งตลอดฤดูร้อนปี 1997 แล้วมันก็หายไปไม่มีการบันทึกบลูปอีกครั้งเลยหลังจากนั้นมันเงียบหายไปในมหาสมุทรเหมือนกับว่ามันรู้ว่ากำลังถูกฟังอยู่ในปี 2005 NOAA ส่งไมโครโฟนชุดใหม่ลงใกล้ทวีปแอนตาร์กติกามากขึ้นและนักวิทยาศาสตร์พบบางอย่างเสียงจากก้อนน้ำแข็งยักษ์ที่แตกออกจากธารน้ำแข็งมีรูปแบบที่คล้ายกับบลูปครับเหตุการณ์ที่เรียกว่า Ice Quake เสียงที่เกิดจากแรงดันมหาศาลเมื่อน้ำแข็งแตกและลื่นถลายออกสามารถผลิตเสียงความถี่ต่ำได้ในระดับที่ใกล้เคียงกัน NOAA ประกาศอย่างไม่เป็นทางการว่า
บลูปน่าจะมาจากไอซ์เควกแต่แล้วก็มีคำถามที่ตามมาที่ยังตอบได้ไม่สมบูรณ์บลูปดังกว่าไอซ์เควกทั่วไปมากถ้ามันเป็นน้ำแข็งมันต้องเป็นก้อนน้ำแข็งที่ใหญ่มากผิดปกติและเหตุการณ์แบบนั้นไม่มีบันทึกอยู่ในช่วงเวลานั้นรูปแบบความถี่ของบลูปเปลี่ยนแปลงในแบบที่คล้ายเสียงสิ่งมีชีวิตมากกว่าไอซ์เควกทั่วไปและที่สำคัญที่สุดครับไม่มีใครยืนยันได้อย่างแน่นอนเพราะบลูปหยุดส่งเสียงก่อนที่จะมีการสืบสวนเพิ่มเติมแต่บลูปไม่ได้เป็นเสียงเดียวที่ NOAA อธิบายไม่ได้ครับปี 1991 NOAA บันทึกเสียงที่ชื่อว่า Upsweep เสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆในรูปแบบซ้ำๆได้ยินตลอดทั้งมหาสมุทรแปซิฟิกและแปลกมากที่เสียงนี้มีฤดูกาลดังสุดในฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงซึ่งไม่ใช่รูปแบบของแผ่นดินไหวหรือน้ำแข็งแต่เป็นรูปแบบของสิ่งมีชีวิตจนถึงวันนี้ยังไม่มีคำอธิบายที่ทุกคนเห็นพ้องปี 1999 NOAA บันทึกเสียงชื่อจูเลียเสียงที่ฟังดูเหมือนเสียงมนุษย์กำลังคร่ำครวญดังพอที่จะได้ยินตลอดทั้งมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นเวลา 2 นาที 43 วินาที NOAA เชื่อว่ามาจากน้ำแข็งแต่เสียงที่ฟังดูเหมือนเสียงมนุษย์ร้องไห้ก้องอยู่ในมหาสมุทรลึกยังคงทิ้งความรู้สึกไม่สบายใจไว้และในปีเดียวกับที่บลูปเกิดขึ้นปี 1997 NOAA ยังบันทึกเสียงชื่อ Slow Down เสียงที่ค่อยๆลดความถี่ลงในเวลา 7 นาทีและเสียงชื่อ Whistle เสียงที่จับได้ด้วยไมโครโฟนเพียงตัวเดียวทำให้ไม่สามารถหาต้นกำเนิดได้เลย 1997 เป็นปีที่มหาสมุทรส่งเสียงผิดปกติมากผิดปกติในปี 2021 นักวิทยาศาสตร์ค้นพบวาฬสายพันธุ์ใหม่ในน่านน้ำญี่ปุ่นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่วิทยาศาสตร์ไม่เคยรู้จักมาก่อนในปี 2023 การสำรวจทะเลลึกรอบหมู่เกาะกาลาปากอสพบสิ่งมีชีวิตใหม่กว่า 150 ชนิดในการดำน้ำเพียงครั้งเดียวและทะเลลึกกว่า 80% ยังไม่เคยถูกสำรวจทะเลลึกกว่า 200 เมตรลงไปที่ซึ่งแสงไม่เคยส่องถึงครอบคลุมพื้นที่มากกว่า 90% ของมหาสมุทรทั้งหมดและในพื้นที่นั้นมีเสียงที่ไมโครโฟนของ NOAA ยังได้ยินอยู่ทุกวันเสียงที่นักวิทยาศาสตร์กำลังค่อยๆถอดความหาบางเสียงมีคำอธิบายบางเสียงยังไม่มีแต่ทุกเสียงล้วนมาจากความมืดที่มนุษย์ไม่เคยเห็นบลูปคืออะไรกันแน่น้ำแข็งหรือสิ่งมีชีวิตวิทยาศาสตร์บอกว่าน่าจะเป็นน้ำแข็งแต่ยังยืนยันไม่ได้อย่างสมบูรณ์แต่สิ่งที่ยืนยันได้คือทะเลลึกไม่เงียบมันเต็มไปด้วยเสียงที่เราได้ยินแต่ไม่เข้าใจเสียงจากความลึกที่ไม่มีแสงจากสถานที่ที่ไม่มีมนุษย์เคยไปถึงและบางทีนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมหาสมุทรไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นแต่เสียงที่เราได้ยินโดยไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดแฟ้มลับที่เราจะเปิดในตอนต่อไปขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วเจอกันที่ Unknown Files